เคยเป็นกันไหมครับใช้ Google Sheet แล้วไปเผลอลบสูตรแล้วเราก็จำไม่ได้แล้วเราก็ไม่สามารถแก้ไขมันได้แล้วเราก็จำไม่ได้แล้วด้วยครับว่าไอ้สูตรนั้นมันคืออะไรมันมีวิธีไหมครับที่จะเรียกเอาไฟล์เก่ากลับคืนมาดูกันนะครับว่าการเอาไฟล์เก่าของ Google Sheet กลับคืนมาใช้งานนั้นทำกันอย่างไรมาดูกันครับอย่างแรกเลยให้เราเข้าที่ Google ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เลือกที่จุด9จุดตรงนี้ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับล็อกอินด้วย Gmail นะครับเข้าที่ตรงนี้ครับ Google Drive เข้า Google Drive เสร็จแล้วก็เปิดไฟล์ที่เป็น Google Sheet ขึ้นมา1ชีทที่เราใช้งานอยู่นะครับเปิดขึ้นมานี่ผมจะมาทดสอบตัวนี้นะครับว่าเราลองมาดูสิครับว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราเผลอสมมติเราเนี่ยสูตรตรงนี้ครับ PMT เนี่ยเราจำไม่ได้ว่าสูตรเนี้ยมันทำไงแล้วเราไปเผลอลบมันเนี่ยจริงๆเนี่ยเราเผลอลบมันใช่ไหมครับแล้วกด Escape ไปเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่มาเห็นไหมครับมันไม่มาสูตรไม่มาคือลบแล้วลบเลยวิธีการง่ายๆก็ให้ดูตรงนี้ครับนี่ตัวนี้ครับ last edit was second ago ก็คือมาดูว่าครับว่าไอ้ที่ไม่กี่วินาทีที่เรา edit มันไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกดตรงนี้ไปนะครับกดเสร็จมันก็จะโชว์รายการออกมาเห็นไหมครับมันโชว์รายการออกมาเลยว่านี่ก็คือตัวล่าสุดที่เราใช้งานเมื่อสักครู่นี้แล้วเราไป edit มันนี่ current version เห็นไหมครับแล้วมันก็ย้อนหลังกลับไปอีกทีหนึ่งก็แก้ไขล่าสุดก็คือตัวที่เราเปิดมานั่นแหละออกัสวันที่3ตัวที่เราเปิดมานะครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาเห็นไหมครับนี่สูตรมันก็จะมาแล้วตรงเนี้ยสูตรตรงเนี้ยแต่เรากดดูไม่ได้ก็คือเราจะเอาตัวล่าสุดที่เราใช้งานอยู่ประจำออกมาหรือจะย้อนหลังไปก็ได้ครับมันก็เรา edit กี่ครั้งมันก็บันทึกไว้ให้เราเท่านั้นเนาะอันนี้ตัว edit ล่าสุดตัวล่าสุดของผมมันคือตัวนี้นะครับเสร็จแล้วทำยังไงครับให้เรามาดูตรงนี้ครับตรงคำว่า restore this version เห็นไหมครับก็คือเราจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวล่าสุดที่ก่อนที่เราจะไปลบสูตรมันกลับขึ้นมาก็กดที่ restore นะครับกดที่ restore เขาก็ถามเรานะครับว่า your current document will reverse ก็คือมันจะตัว current หรือตัวปัจจุบันของเราเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นตัววันที่3เดือนสิงหาตัวล่าสุดที่เรา edit นะครับกด restoreดูนะครับเห็นไหมครับสูตรก็จะกลับมาแล้วนี่ครับสูตรตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย PMT เนี่ยสูตรบางทีเราสูตรเราไม่ได้ใช้อยู่ประจำเราก็จำไม่ได้สูตรตรงนี้มันก็กลับคืนมาแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะเรียกเอาไฟล์ที่เราเคย edit เอาไว้ในอดีตกลับคืนมาใช้งานต่อในกรณีที่ไปเผลอลบมันนะครับเพราะว่าปุ่มเซฟปุ่มอะไรมันก็ไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ไม่มีปุ่มเซฟปุ่มอะไรเลยแต่เวลาพอไปเผลอลบมันหายไปเลยแก้ไขอะไรก็ไม่ได้วิธีการก็แค่นั้นแหละครับก็แค่ไปเอาไฟล์เก่าที่เขาบันทึกเอาไว้ให้เรากลับคืนกลับมาแค่นั้นเองครับก็ขอจบการรีวิวการนำไฟล์เก่าของ Google Sheet กลับมาใช้งานนะครับในกรณีที่เราเผลอลบมันออกไปหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับสวัสดีครับ